เดือนที่แล้วนั้นมันใจร้ายเจ้าบอกเป็นจางได้ตลอดกันไปไม่ไม่แล้วบอกขันเธอหวังบ่ดีมีคนก่อนไปนอนฝันที่เคยมาสอนได้แต่พอมันลาไปก็ขอให้เดือนนี้นั้นมันใจดีกับเจ้าเลยล่ะคอยเจ้าไม่แต่เรื่องดีๆบอกว่ามือใดอ้ายคิดหอดเจ้าเดือนจังเธอเป็นจังไรได้รับภาวนาบอกว่า